หลังจากอยู่ในแคลิฟอร์เนียมา 12 ปี เชชานผิงพลเมืองเชื้อสายจีนก็พร้อมกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดเขาจัดเตรียมเอกสารจำเป็นสำหรับการเดินทางขาไปและกลับแล้วลงเรือไปยังเมืองจีนเพื่อใช้เวลาในปีต่อมาอยู่กับเพื่อนๆและครอบครัวแต่เมื่อเขากลับมายังซานฟรานซิสโกในวันที่ 8 ตุลาคม ปี 1888 ผิงและผู้อพยพที่โดยสารมาด้วยกันกลับถูกสั่งห้ามขึ้นฝั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนประธานาธิบดีโกลเวอร์คลีฟแลนด์เพิ่งลงนามในกฎหมายสกอตทำให้เอกสารทางกฎหมายที่อนุญาตให้ชาวจีนกลับเข้าสหรัฐอีกครั้งเป็นโมฆะนโยบายนี้ทำให้ครอบครัวต้องพรากจากกันและริดรอนสิทธิในที่อยู่อาศัยและการทำมาหากินของชาวจีนอพยพผิงคัดค้านกฎหมายนี้ทำให้เกิดการขึ้นศาลต่อสู้เพื่อสิทธิของชาวจีนอพยพนับพันคนแต่คดีของเขากลับทำให้เกิดนโยบายที่ยิ่งเป็นที่ถกเถียงกันมากขึ้นซึ่งยังคงส่งผลกระทบต่อผู้ย้ายถิ่นทั่วโลกอย่างต่อเนื่องการเลือกปฏิบัติต่อชาวจีนอพยพเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้เมื่อยุคตื่นทองในแคลิฟอร์เนียทำให้มีความต้องการแรงงานมหาศาลตอนแรกผู้คนยินดีต้อนรับผู้อพยพชาวจีนในฐานะแรงงานที่พึ่งพาได้ซึ่งกลายมาเป็นส่วนสำคัญของชุมชนแถบชายแดนหลายคนสร้างทางรถไฟและทำงานในเหมืองอีกส่วนเปิดร้านซักรีดร้านอาหารและร้านขายของชำส่วนที่สัญญาเบอร์ลิงเกมปี 1868 ยังมอบสิทธิให้ชาวจีนทำการค้ากับสหรัฐและอนุญาตให้มีการย้ายถิ่นระหว่างสองประเทศโดยไม่มีข้อห้ามแต่ยิ่งมีชาวจีนอพยพที่ก่อร่างสร้างตัวสำเร็จเป็นจำนวนมากแรงงานชาวอเมริกันก็เริ่มรู้สึกว่าพวกเขาเป็นภัยคุกคามนักการเมืองและผู้นำกลุ่มแรงงานประณามว่าชาวจีนอพยพทำให้ค่าแรงตกต่ำและการใช้ความรุนแรงกับชาวจีนก็เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติขึ้นเรื่อยๆไม่นานความรู้สึกต่อต้านชาวจีนนี้ก็ทำให้มีคดีความขึ้นที่แคลิฟอร์เนียในปี 1854 มีการพิจารณาคดีฆาตกรรมที่คนขาวถูกกล่าวหาว่าสังหารชายชาวจีนคนหนึ่งซึ่งศาลสูงของแคลิฟอร์เนียพลิกคำตัดสินโดยยกเรื่องที่ว่าคำให้การของพยานชาวจีนไม่ถือเป็นที่ยอมรับศาลอธิบายว่าพลเมืองชาวจีนไม่สามารถให้การเอาผิดจำเลยซึ่งเป็นคนขาวโดยอ้างถึงคดีก่อนหน้าที่คล้ายกันซึ่งห้ามไม่ให้คนดำและชนพื้นเมืองอเมริกันเป็นผู้ให้การตัดสินเช่นนี้เป็นเหมือนการอนุญาตให้กระทำความรุนแรงต่อประชากรชาวจีนในแคลิฟอร์เนียอย่างถูกกฎหมายทำให้เกิดการโจมตีและรณรงค์ประท้วงเพื่อแบ่งแยกเชื้อชาติไม่นานความรู้สึกต่อต้านชาวจีนก็ขยายมายังระดับประเทศในปี 1882 สภาคองเกรสผ่านกฎหมายกีดกันชาวจีนซึ่งเป็นกฎหมายของรัฐบาลกลางฉบับแรกที่ห้ามไม่ให้มีการย้ายถิ่นโดยเจาะจงเชื้อชาติอย่างชัดแจ้งในทางปฏิบัติกฎหมายดังกล่าวห้ามไม่ให้ผู้อพยพที่มีเชื้อชาติจีนทุกคนเข้าประเทศยกเว้นนักการทูตและห้ามไม่ให้ผู้อพยพชาวจีนในประเทศได้รับสัญชาติอเมริกันซึ่งยังหมายถึงชาวจีนไม่สามารถออกไปหรือกลับมายังสหรัฐอเมริกาโดยไม่ขอใบรับรองการกลับเข้าประเทศก่อนนโยบายนี้มีผลบังคับใช้จนกระทั่งวันที่ 1 ตุลาคม 1888 เมื่อกฎหมายสกอตสั่งห้ามไม่ให้มีการกลับเข้าประเทศร่วมด้วยทำให้เชชานผิงและชาวจีนอพยพคนอื่นๆอีกนับพันติดอยู่ที่ชายฝั่งที่ศาลผิงได้โต้แย้งว่าเขาทำตามมาตรการที่ถูกต้องแล้วโดยการขอใบรับรองการกลับเข้าประเทศแต่รัฐบาลไม่รับรองเอกสารของเขาที่ออกอย่างถูกกฎหมายการโต้แย้งที่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้คดีถูกส่งไปยังศาลสูงแต่ความยุติธรรมไม่อยู่ข้างผิงทำให้เอกสารรับรองการกลับเข้าประเทศนับพันที่ถูกกฎหมายเป็นโมฆะในคราวเดียวผลการตัดสินนี้ทำให้ผิงถูกส่งตัวกลับจีนและทำให้ผู้อพยพชาวจีน 20,000 คนไม่สามารถกลับเข้าสหรัฐแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคำตัดสินที่เหยียดเชื้อชาติของศาลก็คือเหตุผลที่ศาลใช้สนับสนุนตัวเองแต่ธรรมเนียมแล้วศาลสูงถือเป็นหน่วยงานที่ใช้ตรวจสอบอำนาจบริหารของรัฐบาลอเมริกันอีก2ขั้วอำนาจโดยทำหน้าที่วินิจฉัยนโยบายที่ผ่านโดยสภาคองเกรสและประธานาธิบดีแต่ในกรณีนี้ศาลสูงระบุว่าไม่มีอำนาจในการให้คำวินิจฉัยเกี่ยวกับกฎหมายสกอตเนื่องจากสภาคองเกรสได้ประกาศว่านโยบายการย้ายถิ่นเป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติการตัดสินเช่นนี้เป็นการสร้างแบบอย่างใหม่ขึ้นมาหากคดีของผิงไม่มีการเปลี่ยนคำตัดสินฝ่ายรัฐสภาและฝ่ายบริหารก็จะสามารถอ้างเรื่องความกังวลด้านความมั่นคงระดับชาติเพื่อผ่านกฎหมายการย้ายถิ่นอะไรก็ตามที่ตนต้องการตลอดช่วงศตวรรษที่ 20 เจ้าหน้าที่รัฐที่เกลียดกลัวชาวต่างชาติใช้อำนาจนี้ในการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มผู้อพยพได้ตามใจกฎหมายเขตห้ามเอเชียปี 1917 ได้ห้ามมิให้ชาวเอเชียใต้เข้าประเทศและกฎหมายคนเข้าเมืองอีกหลายฉบับในทศวรรษ 1920 ได้ขยายข้อห้ามไปทั่วเอเชียยุโรปตะวันออกและยุโรปใต้ข้อห้ามหลายข้อถูกยกเลิกไปหลังสงครามโลกครั้งที่2และในที่สุดกฎหมายกีดกันชาวจีนก็ถูกยกเลิกในปี 1943 หรือเป็นเวลากว่า 60 ปีหลังจากที่มีการใช้งาน
แต่รัฐบาลสหรัฐยังคงใช้กฎหมายนี้เป็นแบบอย่างในการปรับใช้นโยบายการย้ายถิ่นอย่างฉับพลันในวงกว้างโดยมุ่งเป้าไปที่นักข่าวและผู้ที่เห็นต่างรวมทั้งชนกลุ่มน้อยมีน้อยคนนักจะรู้ว่าเกิดอะไรกับเชชานผิงหลังจากที่เขาถูกส่งกลับเมืองจีนแต่ความอายุติธรรมที่เกิดกับเขาและชาวอเมริกันเชื้อสายจีนอีกนับพันคนยังคงส่งผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพในการย้ายถิ่นฐานต่อไปหากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้